สำหรับงบประมาณในการปั้น R15 ให้เป็นรูปทรงแบบนี้จุดจับนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับลงเขากันเลยเยอะสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิหวังบ้านทุกท่านครับมาติดตามชมกันนะครับว่าเจ้า Yamaha R15 คันนี้เพื่อทำการจัดทรงให้เป็นวิบากทรงสูตรลุยงานไล่สวนที่จังหวัดปราจีนบุรีครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลุยกันเลยครับ Let's goและสำหรับท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปบ้านนะครับเจ้าคันสีแดง Yamaha Speed 120cc ตัวจี๊ดคันนี้เบอร์78สีแดงคันนี้ถ้าชมคลิปบ้านก็ย้อนกลับชมได้บนแผ่นหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมาหรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกนะครับใน YouTube หรือแฟนเพจ Facebook ก็กดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับตั้นจบแบบนี้จบงบประมาณไปที่
ค
ครับก่อนชมการทดสอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังคำติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K อยู่อ่านบ้านและรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับลุยกันเลยครับ let's goมันมาตามมือดีมากนะครับสำหรับR15โอ้โหเป็นรอย
จัดนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปลงเขากันเลยlet's go โอ้โหแรงเหลือๆนะครับสำหรับ R15 150cc รถสร้างแบบบ้านๆสไตล์วายเก๋ๆดีกว่าบ้านครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับปิดจบพร้อมส่งงานนะครับสำหรับ R15 คันนี้ไปที่ปราจีนบุรีที่นี่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับสำหรับงบประมาณในการปั้น R15 ให้เป็นรูปทรงแบบนี้ใช้งานแบบนี้และชิ้นส่วนรอบคันขนาดล้อยางเท่าไหร่โชคหน้าของอะไรชุดสีรุ่นไหนสเต็ปเครื่องยนต์แบบไหนฝากติดตามชมคลิปรีวิวชิ้นส่วนแบบรอบคันและคลิปแจ้งงบประมาณเร็วๆนี้ที่ช่องนี้ Y2K ที่ฝากบ้านๆคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม Let's go